ระสมเด็จแท้เนี่ยอายุมากกว่า150 ปีต้องดูยังไงแล้วที่ไหนบ้างที่เราจะมีโอกาสได้เจอพระสมเด็จแท้ๆสวัสดีครับหลังจากที่4 มีนาโพสต์คลิปพระเครื่องไปหลายๆคลิปนะครับก็มีเพื่อนๆที่รู้จักกันเนี่ยก็ถามกันเข้ามาว่าพระสมเด็จแท้ๆเนี่ยดูยังไงแล้วนอกเหนือจากดูยังไงเนี่ยจะต้องไปหาจากที่ไหนเพราะต่อให้ดูเป็นเนี่ยก็ไม่รู้จะไปหาได้จากที่ไหนคลิปนี้ก็เลยทำขึ้นมาแบบนั่งคุยกันสบายๆนะครับว่าจริงๆแล้วจุดสำคัญในการดูพระสมเด็จเนี่ยเราต้องดูตรงไหนบ้างแล้วก็ถ้าจะหาจริงๆเนี่ยที่ไหนมีโอกาสที่เราจะเจอพระสมเด็จแท้ๆมากกว่ากันหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินประโยคประมาณนี้นะครับว่าสมเด็จเสร็จทุกลายหรือถ้าเราสวดพระคาถาชินบัญชรทุกวันเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้พระสมเด็จมาครอบครองหรือถ้าเราศรัทธาเนี่ยพระในคอยังไงก็แท้แล้วก็พระแท้ต้องขายได้หรือพระเหมือนในหนังสือต้องแท้แน่ๆพระสมเด็จหลักร้อยไม่มีทางแท้หรอกครับจริงไหมครับแล้วพระสมเด็จแท้ๆยังหาได้อยู่จริงไหมแล้วจะต้องไปหาจากที่ไหนแต่ละคนก็จะศึกษาพระสมเด็จต่างวิธีกันออกไปนะครับบางก็ยึดพิมพ์บางคนก็ยึดเนื้อบางคนก็ใช้ความเชื่อส่วนตัวบางคนก็จับพุทธคุณเรื่องทางนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับส่วน4 มีนาเนี่ยพวกเราเองจะใช้หลักของการเปลี่ยนแปลงตามหลักของธรรมชาติเพราะเป็นสิ่งที่เรียนแบบได้ยากบางจุดต้องเรียกว่าเรียนแบบแทบไม่ได้เลยนะครับเพราะเรามั่นใจว่าธรรมชาติเนี่ยไม่หลอกเราครับเราเชื่อในธรรมชาติมากกว่าสิ่งที่คนบอกให้เราเชื่อหลักในการหาพระสมเด็จแท้ๆของพวกเราเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2 ข้อนะครับข้อแรกก็คือการเรียนรู้ธรรมชาติของการสร้างพระและการเปลี่ยนแปลงสภาพของเนื้อพระส่วนที่2ก็คือเราต้องเลือกว่าแหล่งไหนหรือสถานที่ไหนเนี่ยที่เราจะมีโอกาสได้เจอกับพระสมเด็จแท้ๆนะครับถ้าเราไปผิดที่เนี่ยหาไปอีกนานแค่ไหนเราก็ไม่มีวันเจอถูกไหมครับพระพิมพ์สมเด็จมีการสร้างเอาไว้เยอะนะครับตั้งแต่ในสมัยหลวงปู่โตหลังหลวงปู่โตมรณภาพจนถึงวัดระฆังปัจจุบันก็ยังมีสร้างกันต่อมาอันนี้เรายังไม่รวมถึงพระโรงงานที่สร้างขึ้นมาอย่างมากมายมหาศาลนะครับต้นทุนองค์หนึ่งก็ไม่เกิน3 บาท 5 บาทพระสมเด็จที่เล่นหากันมีราคาแพงๆเนี่ยที่เขาเล่นกันเนี่ยและยอมรับกันก็มีเพียงไม่กี่บล็อกไม่กี่พิมพ์แต่ทุกวันนี้เรารู้แล้วว่าพระสมเด็จมีพิมพ์และเนื้อที่สร้างไว้เยอะมากแล้วเรายังจะยึดติดกับพิมพ์หรือเนื้อได้จริงเหรอครับเราจะมาดูธรรมชาติของพระแท้ที่เปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติมากกว่า150 ปีว่าจะต้องเป็นยังไงกันนะครับแล้วก็ในตอนท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามีแหล่งไหนบ้างที่เรามีโอกาสได้เจอพระสมเด็จแท้นะครับอย่าพลาดนะครับการพิจารณาพระสมเด็จแท้ตามหลักของธรรมชาติแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะครับจะแบ่งเป็น4 จุดสำคัญที่ดูง่ายๆและใช้ประเมินความแท้และความเก่าทันอายุของพระสมเด็จตามธรรมชาติที่จุดพวกนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่พระใหม่หรือพระโรงงานทำได้ยากอย่างแรกก็คือเนื้อพระในส่วนที่อยู่สูงนะครับเช่นเสียรพระซุ้มครอบแก้วบริเวณอกเข่าหรือว่าฐานเนี่ยจะต้องมีความเหี่ยวย่นเป็นรอนคลื่นเล็กๆลองมองเอียงๆเนี่ยน่าจะเห็นเป็นละลอกคลื่นได้ถ้าเรียบๆตึงๆเนี่ยน่าจะไม่ใช่นะครับเนื้อพระในบางจุดเนี่ยเราจะต้องเห็นความกร่อนบ้างนะครับมีคราบแคลไซต์ปกคลุมพื้นผิวเป็นส่วนใหญ่คราบแคลไซต์ก็คือจะเป็นลักษณะผลึกที่เป็นสีขาวๆเงาๆฉ่ำๆนะครับโดยเฉพาะบริเวณรอบๆรอยปริแยกส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญที่แคลไซต์จะขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเนื้อพระส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องเห็นเป็นความหลากหลายก็คือว่าในบริเวณหนึ่งบริเวณที่เราส่องไปจะมีเนื้อพระหลายรูปแบบปะปนกันอยู่ถ้าเรามองไปแล้วทั้งองค์เนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันหมดไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าพระโรงงานราคาต้นทุนต่ำๆเนี่ยต่อให้จะดูเก่าแค่ไหนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นเนื้อเดียวกันทั้งองค์นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเนื้อด้านในก็คือเนื้อที่อยู่ต่ำลงไปเช่นพื้นที่ในซุ้มครอบแก้วร่องแขนร่องฐานสิงลองสังเกตดูเราน่าจะได้เห็นคราบขาวแห้งๆนวลๆแล้วก็มีคราบเก่าๆสะสมอยู่นะครับต่อมาที่สำคัญเหมือนกันก็คือในเรื่องของขอบพระเนี่ยเท่าที่ผมเห็นพระแท้มาเยอะๆข
อบพระจะต้องมีความมนนะครับแล้วก็ย่นเป็นคลื่นๆเพราะว่ามีรอยกดลงจากด้านข้างเวลาตัดพระนะครับไม่เรียบตึงแล้วก็ต้องไม่คมเป็นสันนะครับจุดสุดท้ายซึ่งเป็นหนึ่งในจุดฟันธงที่ดูง่ายๆของพระสมเด็จแท้ๆนะครับก็คือเรื่องของซุ้มม้วนคือให้เราดูที่ซุ้มครอบแก้วนะครับขอบล่างด้านในของซุ้มบางส่วนเนี่ยจะเกิดการม้วนเข้าด้านในที่ซุ้มม้วนได้เกิดจากการกร่อนและยุบตัวของผิวองค์พระนะครับระดับพื้นผิวภายในซุ้มจะต่ำกว่าพื้นผิวภายนอกซุ้มจึงม้วนเข้าด้านในอันนี้เป็นจุดเล็กๆแต่ช่วยฟันธงความเก่าที่พระใหม่ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าการทำซุ้มม้วนภายในพิมพ์เนี่ยเมื่อเวลาดึงพระหรือถอดพระออกจากพิมพ์เนี่ยซุ้มก็จะไม่ม้วนอยู่ดีเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยถึงบอกว่าเป็นจุดฟันธงหลักๆของใครหลายๆคนนอกเหนือจากเรื่องของผิวพระเนื้อพระการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาตินะครับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นหัวใจของพระสมเด็จก็คือเรื่องของมวลสารพระสมเด็จมีความพิเศษในเรื่องของมวลสารนะครับสมเด็จท่านใส่มวลสารของท่านหลายอย่างลงไปสิ่งที่ยากคือแต่ละครั้งที่ท่านสร้างพระมวลสารจะเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละครั้งไม่เหมือนกันแต่มวลสารหลักจะเหมือนกันนะครับคือผงพุทธคุณว่านยาแล้วก็ดินกรุพระกำแพงนะครับวิธีการมองหาผงพุทธคุณในเนื้อพระให้หาก้อนผลึกสีขาวขุ่นซึ่งมีโอกาสจะอยู่ได้ทั้งบนพื้นผิวหรืออาจจะอยู่ใต้ชั้นผิวให้เจอนะครับอาจจะต้องส่องด้วยกล้องไฟให้ลึกลงไปนิดนึงนะครับก้อนผงพุทธคุณที่อยู่บนผิวพระเนี่ยจะต้องมีความกร่อนแล้วก็มีการงอกบนผิวต้องลองมองส่องลึกๆดูนะครับอีกมวลสารสำคัญที่เรามักจะต้องเจอในพระสมเด็จแท้นะครับก็คือว่านยาให้เราลองดูในจุดที่มีการย่อยสลายหรือบางคนก็จะเรียกว่าจุดที่เป็นเนื้อเน่าๆนะครับหรือบางจุดก็จะเป็นหลุมที่มีปากขอบคมๆแล้วก็มีการงอกแคลไซต์ในบริเวณปากขอบหลุมนะครับเรามองเข้าไปด้านในเนี่ยอาจจะเห็นเป็นก้อนสีดำๆก้อนสีน้ำตาลมีการย่อยสลายเน่าเปื่อยไปเรียบร้อยแล้วอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดฟันธงของพระสมเด็จนะครับสำหรับดินพระกุกำแพงที่สมเด็จท่านใส่เข้าไปเป็นมวลสารสำคัญเนี่ยถ้าเราเห็นก้อนดินจะมีลักษณะของการกร่อนผุเป็นสีส้มหรือสีน้ำตาลอ่อนซีดๆนะครับบนผิวของดินพระกำแพงเนี่ยเราอาจจะได้เจอคราบว่านหรือคราบน้ำมันแล้วก็มีการงอกอยู่บนผิวก้อนดินนั้นนะครับเพราะว่าพระกำแพงเนี่ยนับจนถึงปัจจุบันอายุก็กว่า600ปีแล้วนะครับพุทธศิลป์ของพระสมเด็จก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเวลาเราส่องพระสมเด็จเนี่ยเราจะมักจะได้ยินคำว่าพระสมเด็จแท้ต้องดูมีมิติแล้วคำว่ามีมิติคืออะไรคำว่ามีมิติก็คือมีพิมพ์ทรงเส้นต่างๆจะต้องมีความหนาใหญ่แน่นชัดลึกส่วนที่นูนก็จะนูนชัดส่วนที่เป็นร่องก็จะเป็นร่องลึกมีระดับชั้นความสูงต่ำนะครับเช่นความสูงของผิวองค์พระนอกซุ้มจะสูงกว่าด้านในซุ้มเสียรองค์พระจะนูนสูงซอกข้างอกหรือซอกรักแร้ต้องลึกนะครับร่องระหว่างฐานแต่ละชั้นจะลึกไม่เท่ากันจึงทำให้องค์พระดูมีมิติอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือขอบข้างเอาง่ายๆเลยขอบข้างนะครับเกิดจากแรงกดตัดด้วยมือคนเพราะฉะนั้นจะต้องมีความย่นเป็นชั้นๆแล้วก็เมื่อผ่านเวลามานานขอบมักจะไม่คมเป็นสันเหลี่ยมๆนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมมักจะเห็นจากพระสมเด็จแท้หลายๆองค์ที่เนื้อผ่านเกณฑ์ก็คือลองดูที่ยอดปลายเกศนะครับมักจะลาดลงและโค้งขึ้นบริเวณปลายเกศรับกับซุ้มครอบแก้วจะเห็นได้ชัดเมื่อมองจากทางด้านข้างพระพักตร์นูนเด่นช่วงเอวโค้งคอดแล้วผายออกนะครับพระที่ผ่านการเวลามานานเนี่ยจะมีความหลากหลายเกิดขึ้นเวลาเราส่องในพื้นที่หนึ่งเพราะเนื้อและมวลสารที่เก่าจะต้องมีการงอกการกร่อนนะครับมีเนื้อเก่าๆหรือบางคนที่จะชอบเรียกว่าเนื้อเน่าเนื้อพระเกือบทั้งหมดจะต้องมีพัฒนาการตามอายุมองหาความหลากหลายที่เกิดขึ้นบนเนื้อพระดูนะครับถ้าเหมือนกันทั้งองค์เหมือนกันหมดเลยเนี่ยไม่น่าจะดีแล้วล่ะส่วนพระโรงงานเขาไม่มานั่งตกแต่งเนื้อเป็นจุดๆหรอกนะครับเพราะเขาทำงานเร่งกับเวลาในต้นทุนที่ต่ำที่สุดที่กล่าวมาก็เป็นวิธีการพิจารณาพระสมเด็จในจุดที่ดูง่ายๆนะครับ
การดูพระสมเด็จแท้ยังมีรายละเอียดอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเนื้อแก่ปูนสุกแก่ปูนดิบแก่น้ำมันแก่ว่านเนื้อเทียนเนื้อหินอ่อนหรือว่าเนื้อปูนเพชรเนื้อกระยาศาสตร์แล้วก็เนื้อพระยุคต้นวัดระฆังเนื้อบางขุนพรหมเนื้อวัดเกตหรือวัดสตือก็ไม่เหมือนกันนะครับมีความแตกต่างกันยังไม่รวมถึงพระพิมพ์อื่นๆแต่เป็นเนื้อของสมเด็จท่านสร้างนะครับจับหลักได้ก็ง่ายครับพี่ๆเพื่อนๆจุดต่างๆที่ว่ามานี้นะครับไม่ใช่ว่ามีข้อใดข้อหนึ่งนะครับแต่ต้องมีทุกข้อครับพระหลงยังมีอยู่แน่นอนครับพระหลงไม่ได้หมายความว่าเป็นพระที่หลงทางนะครับแต่เป็นพระแท้ที่หลงมาอยู่ในมือเรามีอยู่แน่นอนครับผมเองก็เคยได้พระสมเด็จมาในราคาที่เจ้าของเก่าเขาพอใจเพราะว่าเขาคงน่าจะโดนตีเก๊มาเยอะครับสภาพก็ค่อนข้างสมบุกสมบันมาส่วนผมเนี่ยในระหว่างที่คุยราคาเนี่ยตื่นเต้นมากแล้วก็ต้องคอยเก็บสีหน้าและอารมณ์เอาไว้นะครับยังไงก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะได้พระแท้มาเนี่ยแล้วเราต้องคอยไปถามคนโน้นคนนี้ว่าแท้ไหมครับดูให้ผมหน่อยครับแล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าคนที่เราไปถามเขาดูเป็นจริงๆคุณก็ยังไม่100%อยู่ดีต่อให้ได้พระองค์นั้นมานะครับเรียนเองดีกว่าครับแล้วก็แหล่งที่จะได้พระแท้พระสมเด็จแท้ๆมาเนี่ยขออนุญาตตัดร้านขายพระบนห้างออกนะครับไม่พูดถึงเราจะเอาเฉพาะแหล่งพระสมเด็จแท้ที่หลงมานะครับอันดับหนึ่งที่มีโอกาสจะได้เจอพระสมเด็จแท้มากที่สุดคือบ้านคนครับโดยเฉพาะบ้านเก่าหลายต่อหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองมีพระสมเด็จแท้อยู่ที่บ้านบางคนเคยเอาพระที่ปู่ย่าตายายให้มาไปให้เซียนหรือให้ร้านดูแล้วโดนตีเก๊กลับมานะครับก็เลยเอามาเก็บไว้โดยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วนั่นเป็นพระแท้ถ้าเรามีช่องทางหรือมีโอกาสได้เห็นพระเก่าเหล่านั้นแล้วเราก็ดูเป็นเราก็อาจจะได้เจอพระดีๆวัตถุมงคลดีๆพี่ๆเพื่อนๆครับบางทีร้านข้าวที่เรากินเป็นประจำเนี่ยหรือเพื่อนสนิทของเราที่ไม่เคยสนใจเรื่องพระเครื่องเลยเนี่ยเขาอาจจะมีพระแท้พระสมเด็จแท้ๆเก็บอยู่ก็ได้นะครับเผลอๆอาจจะไม่ได้มีแค่พระสมเด็จแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะได้เป็นผู้ครอบครองคนถัดไปหรือเปล่าแหล่งถัดมาที่พอจะมีโอกาสเจอพระสมเด็จแท้นะครับก็คือตลาดนัดหรือเป็นกลุ่มพระเหมาบ้านตัวจริงนะครับจะต้องมีพระหลากหลายไม่ใช่ร้านขายพระถาดนะครับอันนี้ย้ำนะครับต้องไม่ใช่ร้านที่เปิดมาแล้วมีพระเรียงกันเป็นถาดอันนี้โอกาสแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับผมจะบอกวิธีเลือกพระสมเด็จขึ้นมาส่องดูของผมให้ก็คือว่าพอมองไปปุ๊บเนี่ยเราจะเลือกองค์ที่ต่างกับองค์อื่นๆถ้าวางเรียงอยู่เยอะๆนะครับถ้าเหมือนกันหมดเดินต่อครับถ้าเจอองค์ที่ต่างแล้วเตะตาเราค่อยหยิบขึ้นมาลองส่องดูแต่ละจุดบนองค์พระก็ได้นะครับแต่โอกาสจะเจอพระสมเด็จแท้เนี่ยจากตลาดกลุ่มนี้ก็น้อยมากจนเกือบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าคนขายเขาดูแล้วว่าดีเนี่ยเขาก็แยกเอาไปขายร้านก่อนแล้วครับส่วนเซียนสายเนื้อที่ชอบเก็บพระหลงเนี่ยรู้ไหมครับว่าจริงๆเขาไปเดินเลือกพระกันตั้งแต่ตลาดเปิดถ้าคุณไปถึงตลาดตอน8 โมงพระดีๆไม่เหลือแล้วครับแหล่งสุดท้ายที่ทำให้เรามีโอกาสได้เจอพระสมเด็จแท้นะครับจะขอเรียกว่าเป็นแหล่งพิเศษเช่นบังเอิญคุณไปช่วยชีวิตใครไว้หรือมีบุญคุณกับใครไว้แล้วเขาตอบแทนมาให้หรือเราไปคุยกับใครบางคนจนถูกคอแล้วเขามีพระสมเด็จมอบให้เราแต่คงต้องเป็นคนที่อายุเยอะหน่อยนะครับหรือพระสงฆ์บางรูปท่านมีพระเก่าๆสืบทอดมาอันนี้แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับว่าจะมีโอกาสได้พบได้เจอแล้วได้ครอบครองหรือเปล่าสุดท้ายนี้4 มีนามี5 ข้อที่เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆกด Subscribe ติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์หาเราก็ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปวัตถุมงคลดีๆต่อไป5 ข้อที่ต้องรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จพระสมเด็จมีหลายพิมพ์และหลายเนื้อมากๆนะครับใบเซอร์กล่องติดโบไม่เกี่ยวครับอย่ายึดติดหนังสือพระที่เราดูเป็นเกณฑ์นะครับจริงก็มี
เก๊ทั้งเล่มก็เยอะนะครับ พระแพงไม่ได้แท้เสมอไปแล้วพระที่ถูกตีเก๊ก็อาจจะไม่ได้เก๊เสมอไปเหมือนกันนะครับสุดท้ายพระแท้อาจจะขายร้านพระไม่ได้นะครับถ้าไม่มีใบสั่งขอให้ทุกคนโชคดีเมื่อได้เจอพระสมเด็จแท้หลงมาอย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ